โรงรับจำนำรู้ได้ไงครับว่าโจรมาขายของสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับช่อง JPS นะครับวันนี้จะมาพูดถึงโรงรับจำนำเนี่ยรู้ได้ไงว่าคนที่เอาของมาขายให้ร้านฉันเนี่ยเป็นโจรนะครับ โรงรับจำนำที่มีมาตรการการป้องกันรับทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำผิดเช่นการขโมยมักมีระบบป้องกันที่เข้มงวดนะครับโดยมีมาตรการที่โรงรับจำนำส่วนใหญ่ใช้นะครับข้อแรกคือการบันทึกข้อมูลของผู้จำนำโรงรับจำนำจะขอบัตรประชาชนหรือเอกสารที่แสดงตัวตนของผู้จำนำทุกครั้งเพื่อให้สามารถบันทึกข้อมูลผู้จำนำอย่างละเอียดรวมถึงหมายเลขบัตรประชาชนชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อและข้อมูลอื่นๆที่สามารถใช้ในการตรวจสอบในกรณีที่เกิดปัญหานะครับข้อมูลทั้งหมดจะถูกเก็บไว้อย่างเป็นระบบและสามารถตรวจสอบได้หากเกิดกรณีข้อพิพาทหรือต้องการสอบสวนอะไรแบบนี้ข้อ2การบันทึกรายละเอียดของทรัพย์สินที่จำนำครับโรงรับจำนำจะบันทึกรายละเอียดของทรัพย์สินที่จำนำหรือหมายเลขซีเรียลอะไรแบบนี้ serial number นะครับหรือรหัสที่ระบุของสินค้านะครับอะไรก็แล้วแต่เนาะเพื่อใช้ในการตรวจสอบที่มาของทรัพย์สินได้หากเกิดข้อสงสัยนะครับนอกจากนี้ยังมีการถ่ายภาพของสินค้าก่อนรับจำนำเพื่อเป็นหลักฐานในการยืนยันว่าทรัพย์สินนั้นอยู่ในสภาพใดข้อ3การตรวจสอบของประวัติผู้จำนำโรงรับจำนำบางแห่งเนี่ยอาจจะตรวจสอบประวัติของผู้จำนำโดยใช้ระบบฐานข้อมูลเพื่อดูว่าผู้จำนำเคยมีประวัติการกระทำผิดหรือเคยนำทรัพย์ที่ได้จากการขโมยมาจำนำหรือไม่บางครั้งโรงรับจำนำเนี่ยอาจใช้ฐานข้อมูลจากตำรวจหรือหน่วยงานอื่นเพื่อตรวจสอบสินค้าที่นำมาเนี่ยก็คือเป็นของโจรหรือเปล่า 4. การรับจำนำจากผู้ที่มีประวัติโรงรับจำนำมีมาตรการหรือมีกฎเกณฑ์ในการไม่รับจำนำจากผู้ที่มีประวัติการกระทำผิดหรือผู้ที่มีท่าทีไม่สามารถตรวจสอบตัวตนได้นะครับบางโรงรับจำนำเนี่ยอาจมีนโยบายว่าไม่รับจำนำจากบุคคลที่ไม่สามารถแสดงหลักฐานแสดงตัวตนได้ 5. การตรวจสอบสินค้าอย่างละเอียดในบางกรณีโรงรับจำนำเนี่ยจะตรวจสอบสินค้าผ่านระบบต่างๆเพื่อตรวจสอบว่าไม่ใช่สินค้าที่ขโมยมาเช่นการใช้เครื่องมือในการตรวจสอบหรือหมายเลขซีเรียลหรือการตรวจสอบกับฐานข้อมูลของสินค้าที่ถูกขโมยซึ่งบางโรงรับจำนำเนี่ยอาจจะใช้ระบบที่สามารถบ่งชี้ได้ว่าเป็นของที่ถูกขโมยมาข้อ 6 การรายงานให้ตำรวจทราบในกรณีที่ทางโรงรับจำนำสงสัยโรงรับจำนำบางแห่งอาจมีมาตรการในการแจ้งตำรวจนะครับหากสงสัยว่าทรัพย์สินที่นำมาจำนำเนี่ยมีความเสี่ยงเกี่ยวข้องกับการขโมยโดยจะมีการแจ้งรายชื่อผู้จำนำแล้วก็รายละเอียดทรัพย์สินให้ตำรวจตรวจสอบก่อนในกรณีที่ตรวจพบว่าสินค้าดังกล่าวเป็นของขโมยมาโรงรับจำนำจะต้องคืนสินทรัพย์ให้กับเจ้าของที่แท้จริงและก็คนที่เอามาขโมยมาก็อาจถูกดำเนินคดีได้ 7. ครับการฝึกอบรมพนักงานโรงรับจำนำมักมีการฝึกอบรมพนักงานให้มีความรู้เกี่ยวกับการตรวจสอบทรัพย์สินที่นำมาจำนำว่ามีลักษณะหรือรหัสที่สามารถระบุตัวตนได้หรือไม่และวิธีการตรวจสอบว่าทรัพย์สินดังกล่าวเนี่ยอาจเป็นของโจรหรือไม่พนักงานจะได้รับการอบรมในด้านการป้องกันการรับจำนำของโจรเนาะและจะต้องสังเกตท่าทางพฤติกรรมของผู้จำนำให้ดี 8. ฐานข้อมูลและการเชื่อมโยงกับหน่วยงานอื่นโรงรับจำนำบางแห่งมีการเชื่อมโยงกับฐานข้อมูลของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบการขโมยเช่นฐานข้อมูลของตำรวจหรือฐานข้อมูลสินค้าที่ถูกขโมยเพื่อใช้ในการตรวจสอบว่าสินค้าที่ถูกมาจำนำนั้นเป็นของโจรหรือเปล่าหัวข้อนี้สรุปนะครับโรงรับจำนำมีมาตรการการป้องกันการรับจำนำสินค้าที่ได้มาจากการขโมยโดยวิธีการหลายขั้นตอนเช่นการบันทึกข้อมูลการตรวจสอบประวัติการใช้ฐานข้อมูลนะครับเยอะแยะมากมายการตรวจหมายเลข serial number เนาะทีนี้มาพูดถึงหมายเลข serial number บ้างสินค้าที่นำมาจำนำเนี่ยวิธีหนึ่งที่โรงรับจำนำใช้ป้องกันการรับจำนำสินค้าที่ได้มาจากการขโมยและสามารถช่วยติดตามหาผู้ซื้อสินค้าได้จริงนะครับตัวจริงในบางกรณีต่อไปนี้ในการขยายความข้อ5นะว่าทำไมหมายเลข serial number ถึงสำคัญแล้วก็อย่างไรสามารถติดตามหาผู้ซื้อจริงได้ข้อแรกหมายเลข serial number คืออะไรคือรหัสเฉพาะที่ผู้ผลิตสินค้าในแต่ละรายใช้ระบุสินค้าชิ้นหนึ่งโดยทั่วไปจะประกอบด้วยชุดตัวเลขตัวอักษรที่ไม่ซ้ำกันซึ่งสามารถใช้เพื่อติดตามสินค้ารายชิ้นได้รายชิ้นนะครับแบบเป็นรายชิ้นหมายเลข serial มักจะถูกติดอยู่ในตัวสินค้าเองนะครับเช่นด้านหลังของเครื่องหรือภายในช่องใส่แบตเตอรี่ซึ่งมีความสำคัญในการระบุตัวตนของสินค้าในกรณีที่สินค้าถูกขโมย 2. การตรวจสอบหมายเลขซีเรียลในโรงรับจำนำครับโรงรับจำนำจะบันทึกหมายเลขซีเรียลของสินค้าที่รับจำนำเพื่อเป็นหลักฐานที่สำคัญในกรณีที่เกิดปัญหาขึ้นโดยจะมีการถ่ายภาพบันทึกรายละเอียดของหมายเลขซีเรียลนั้นๆนะหากสินค้ามีการขโมยมาหรือมีการแจ้งหายผู้เสียหายไปแจ้งตอนไหนไม่รู้แหละการตรวจสอบหมายเลขซีเรียลเนี่ยจะช่วยให้ทราบว่าเป็นสินค้าที่ถูกมาขโมยมาหรือเปล่า 3. การใช้หมายเลขซีเรียลเพื่อติดตามผู้ซื้อจริงฐานข้อมูลออนไลน์ที่เก็บข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าทุกชิ้นที่จำหน่ายรวมถึงหมายเลขซีเรียลเช่น Apple หรือแบรนด์อื่นๆเนี่ยครับอาจมีระบบที่สามารถเชื่อมโยงหมายเลขซีเรียลกับข้อมูลของผู้ซื้อเช่นชื่อที่อยู่อาศัยข้อมูลการซื้อขายการลงทะเบียนผลิตภัณฑ์ครับผู้ซื้อสินค้าบางรายการจะทำการลงทะเบียนผลิตภัณฑ์โดยการกรอกหมายเลขซีเรียลลงไปในเว็บไซต์ของผู้ผลิตหรือแม้กระทั่งส่งบัตรการรับประกันซึ่งทำให้ข้อมูลของผู้ซื้อสามารถติดตามได้ตัวอย่างเช่นหากคุณซื้อ Apple ใหม่แล้วก็ลงทะเบียนกับเว็บไซต์ Apple อะไรไม่รู้แหละคุณจะใส่หมายเลขซีเรียลลงไปในนั้น
หรือข้อมูลจะถูกบันทึกอยู่หลังบ้านอยู่แล้วก็ได้ตัวนั้นถูกขโมยหมายเลขซีเรียลจะถูกตรวจพบในระบบของโรงรับจำนำด้วยนะครับหรือในระบบฐานข้อมูลของตำรวจหากผู้ผลิตมีการบันทึกข้อมูลผู้ซื้อจริงโรงรับจำนำเนี่ยหรือตำรวจสามารถติดตามข้อมูลผู้ซื้อจริงจากระบบของผู้ผลิตได้ระบบของฐานข้อมูลของตำรวจในหลายประเทศรวมถึงประเทศไทยนะครับบางครั้งตำรวจจะมีฐานข้อมูลสินค้าที่ถูกขโมยซึ่งอาจรวมถึงหมายเลขซีเรียลของสินค้าที่ถูกขโมยไปแล้วหากหมายเลขซีเรียลของสินค้าที่นำมาจำนำตรงกับรายการของฐานข้อมูลตำรวจโรงรับจำนำหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถติดตามการกระทำผิดได้ 5. การยืนยันการเป็นเจ้าของผู้ซื้อการยืนยันจากผู้ขายครับหากสินทรัพย์ที่จำนำมาเป็นสินค้าที่ขโมยมาจากเจ้าของที่แท้จริงเช่นมือถือ Apple ถ้าผู้ซื้อสามารถยืนยันได้ว่าพวกเขาซื้อสินค้านั้นอย่างถูกต้องเช่นมีใบเสร็จหรือสัญญาการซื้อขายหรืออะไรก็แล้วแต่สถานการณ์นี้จะทำให้ติดตามเจ้าของจริงเป็นไปได้ง่ายขึ้นเลยความเชื่อมโยงกับร้านค้าหรือเว็บไซต์ที่ขายหากสินค้าถูกซื้อจากร้านค้าหรือแพลตฟอร์มออนไลน์เช่นอีคอมเมิร์ซหรือข้อมูลการซื้อขายนั้นรวมถึงหมายเลขซีเรียลนั้นจะถูกเก็บไว้ในระบบของผู้ขายซึ่งสามารถช่วยให้ยืนยันความเป็นเจ้าของได้ในกรณีที่เกิดการขโมยแต่ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเกิดจากกรณีที่โรงรับจำนำมีการดำเนินการอย่างมืออาชีพซึ่งมักจะมีการบันทึกข้อมูลอย่างละเอียดแล้วก็มาตรการตรวจสอบที่เข้มงวดรวมถึงการเชื่อมโยงหลักฐานข้อมูลต่างๆเช่นฐานข้อมูลสินค้าที่ถูกขโมยหรือระบบออนไลน์ของผู้ผลิตโรงรับจำนำประเภทนี้จึงมีกระบวนการที่สามารถตรวจสอบแล้วก็ติดตามทรัพย์สินที่จำนำได้แต่โรงรับจำนำทั่วไปหรือร้านรับจำนำที่ไม่ได้จัดการอย่างมืออาชีพอาจจะไม่มีมาตรการเหล่านี้ที่เข้มงวดนะครับเช่นไม่มีการบันทึกหมายเลขซีเรียลของสินค้าที่จำนำการไม่เชื่อมโยงกับฐานข้อมูลหรือไม่มีระบบตรวจสอบประวัติทรัพย์สินเลยในกรณีนี้การตรวจสอบและติดตามของโจรจะทำได้ยากขึ้นหรือแทบจะเป็นไปไม่ได้เนื่องจากข้อมูลที่สำคัญไม่ได้ถูกเก็บบันทึกอย่างถูกต้องระบบการจัดการที่ไม่ได้มาตรฐานแล้วสมมุติถ้าต้องการจะสืบสวนจริงๆเนี่ยก็ต้องสืบสวนจาก Apple ที่ถูกไปจำนำไปที่โรงรับจำนำทั่วไปซึ่งไม่ใช่โรงรับจำนำที่มีระบบการจัดการแบบมืออาชีพนะครับไม่มีการบันทึกหมายเลขซีเรียลไม่มีการเก็บข้อมูลผู้จำนำรายละเอียดด้วยนะในกรณีนี้การสืบสวนจะเป็นเรื่องที่ท้าทายมากแต่ก็ยังมีวิธีที่สามารถพยายามดำเนินการได้นะครับสอบถามรายละเอียดจากเจ้าของโรงรับจำนำนะครับแม้ว่าโรงรับจำนำทั่วไปไม่มีระบบการบันทึกที่ดีนักแต่เจ้าของร้านหรือพนักงานสามารถให้ข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับการรับจำนำได้เช่นว่าผู้ที่นำสินค้ามาจำนำเนี่ยเป็นใครมีพฤติกรรมยังไงมีข้อมูลแบบประชาชนข้อมูลอื่นๆที่สามารถตรวจสอบได้ไหมถ้าแบบนี้ก็ตามง่ายแหละอีกข้อหนึ่งการสังเกตพฤติกรรมของผู้ที่มาจำนำถ้าผู้ที่มาจำนำมีพฤติกรรมน่าสงสัยเช่นไม่มีเอกสารยืนยันตัวตนหรือมีพฤติกรรมไม่ปกติมาด้วยการแต่งตัวที่แบบไม่รู้ไม่ตรงจริตเลยก็แล้วแต่หรือทำท่าทางรีบร้อนนะครับนี่ก็อาจจะเป็นเบาะแสที่ช่วยให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเริ่มตรวจสอบเพิ่มเติมได้ข้อ2ครับการสอบถามจากพยานหรือผู้เห็นเหตุการณ์สอบถามจากลูกค้าคนอื่นๆหรือพนักงานร้านนะครับถ้าเป็นโรงรับจำนำที่มีลูกค้าหรือคนมาใช้บริการอยู่บ่อยครั้งอาจจะมีคนเห็นเหตุการณ์หรือจำได้ว่าผู้ที่นำ Apple มาจำนำเนี่ยเป็นใครหรือเคยมีการพูดว่าหรือทำการขายของซื้อขายอะไรบางอย่างกับเจ้าของร้านซึ่งอาจช่วยมีข้อมูลเพิ่มเติมได้อีกข้อหนึ่งครับการตรวจสอบกล้องวงจรปิดจากร้านแม้ว่าโรงรับจำนำทั่วไปอาจไม่มีระบบการบันทึกที่เป็นระบบแต่บางร้านก็อาจจะมีกล้องวงจรปิดไงใช่ไหมซึ่งอาจช่วยให้สามารถสกัดใบหน้าหรือเพื่อพฤติกรรมของผู้จำนำได้แล้วก็เอาไปเปรียบเทียบกับฐานข้อมูลหรือการถามพยานอื่นๆได้ 3. การตรวจสอบสถานที่หรือพื้นที่ที่ทำการจำนำติดตามสถานที่ที่อยู่ใกล้เคียงถ้าโรงรับจำนำตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีการเคลื่อนไหวหรือมีแหล่งชุมชนมากมายอาจสามารถใช้ข้อมูลจากกล้องวงจรปิดจากพื้นที่ใกล้เคียงได้ร้านค้าปั๊มน้ำมันหรืออะไรแบบนี้สอบสวนแหล่งซื้อขายครับในบางกรณีถ้าผู้กระทำความผิดนำ Apple ไปขายต่อมีการแสดงสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์อาจมีการใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ Facebook หรืออะไรเงี้ยซึ่งอาจทำให้เกี่ยวข้องกับผู้ที่มาซื้อสินค้าหรือขายสินค้าต่อไป 4. การตรวจสอบหมายเลขซีเรียลครับการตรวจสอบกับผู้ผลิตหรือร้านค้าที่ขายสินค้าแม้ว่าโรงรับจำนำทั่วไปไม่ได้มีการบันทึกหมายเลขซีเรียลแต่ถ้ามีการสืบหาหมายเลขซีเรียลจาก Appleที่ถูกขโมยหรือมีการเชื่อมโยงกับผู้ที่จำนำสินค้าโรงรับจำนำอาจมีข้อมูลพื้นฐานซึ่งสามารถนำไปตรวจสอบกับผู้ผลิตหรือร้านค้าที่จำหน่ายสินค้าเพื่อดูว่าเคยมีการขายหรือการลงทะเบียนในระบบของผู้ผลิตหรือไม่ตำรวจสามารถติดต่อกับโรงรับจำนำเพื่อให้แจ้งเตือนหากมีสินค้าที่ตรงลักษณะหรือหมายเลขซีเรียลของ Apple ที่ถูกขโมยได้ครับ 5. การตรวจสอบช่องทางการขายสินค้าหากโจรพยายามนำสินค้าดังกล่าวไปขายในตลาดมืดหรือเว็บไซต์ที่ขายสินค้าแบบไม่เป็นทางการตำรวจอาจสามารถติดตามข้อมูลการขายออนไลน์ผ่านช่องทาง Facebook Instagram หรือเว็บไซต์ได้ถ้าพบว่า Apple ของผู้เสียหายมีความพิเศษหรือมีลักษณะเฉพาะเช่นหมายเลขซีเรียลตำรวจอาจออกคำเตือนผ่านสื่อสังคมออนไลน์ให้ชุมชนแจ้งข้อมูลได้กรณีที่โจรสามารถหลุดจากการขโมยของแล้วก็ขายสินค้าได้มักเกิดจากหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะในกรณีโรงรับจำนำหรือร้านค้าขายมือสองไม่มีมาตรการที่เข้มงวดในการตรวจสอบทรัพย์สินเช่นวิธีที่โจรใช้ส่วนใหญ่หลีกเลี่ยงตรวจสอบโจรอาจหาคนอื่นเช่นคนรู้จักหรือบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องมาช่วยนำสินค้ามาจำนำแทนเพื่อไม่ให้เกี่ยวข้องกับตัวเองซึ่งให้เกิดการสืบสวนยากขึ้น
แต่ก็ตามได้อยู่ดีนะครับขายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์เช่น Facebook Marketplace หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะหรือเว็บไซต์ที่ไม่ต้องการการลงทะเบียนโดยไม่ต้องผ่านการรับจำนำและไม่ต้องพบกับผู้ซื้อโดยตรงส่วนใหญ่โจรก็จะหลีกเลี่ยงอาจจะเป็นวิธีนี้โจรรอดไปได้เพราะว่าร้านค้าหรือบุคคลที่ซื้อมักจะไม่ได้ตรวจสอบประวัติของสินค้าหรือไม่สงสัยในแหล่งที่มาของสินค้าการที่สินค้าราคาถูกเกินไปหรือสินค้ามีลักษณะเฉพาะที่อาจมีการขโมยโจรจะหลีกเลี่ยงได้อีกข้อหนึ่งคือไม่ตรวจสอบหมายเลข serial number ทำให้สินค้าขโมยสามารถหลุดรอดไปได้นะครับแนะนำว่ายังไงตำรวจเดี๋ยวนี้เก่งคนที่คิดจะกระทำความผิดก็อย่าทำเลยนะครับโดนจับแน่นอนเหตุผลส่วนใหญ่ที่โจรหลุดรอดไปได้อีกนะครับอาจจะขายผ่านตลาดมืดหรือแหล่งขายที่ไม่เป็นทางการหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือขายสินค้าในพื้นที่ห่างไกลบางครั้งโจรอาจเลือกขายสินค้าที่ได้มาผ่านพื้นที่ที่ห่างไกลจากที่เกิดเหตุหรือในพื้นที่ที่ไม่ตรวจสอบเข้มงวดซึ่งทำให้เกิดการติดตามการกระทำผิดได้ยากแต่ก็ติดตามได้อยู่ดีนะครับบอกก่อน 6. การขาดการตระหนักรู้ของประชาชนไม่รู้จักหรือไม่ตระหนักถึงการตรวจสอบสินค้าทำให้โจรหลุดรอดไปได้ในบางกรณีประชาชนทั่วไปอาจไม่รู้ตระหนักถึงวิธีการตรวจสอบสินค้ามือสองเช่นหมายเลข serial number ความน่าเชื่อถือของผู้ขายหรือแหล่งที่มาของสินค้าซึ่งทำให้โจรสามารถนำสินค้าที่ขโมยมาขายหรือจำนำได้ครับการที่โจรหลีกเลี่ยงการตรวจสอบการใช้คนอื่นมาทำแทนการขาดการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวดช่องทางการขายที่หลากหลายทำให้การติดตามสินค้าที่ถูกขโมยติดตามได้ยากขโมยแอปเปิลจากเชียงใหม่ไปจำหน่ายที่กรุงเทพหากโรงรับจำนำในกรุงเทพมีมาตรการตรวจสอบที่เข้มงวดเชื่อมโยงกับฐานข้อมูลสินค้าที่ขโมยโอกาสในการติดตามสินค้าหรือผู้กระทำความผิดก็ยังค่อนข้างดีครับแต่ปัจจัยที่อาจทำให้ติดตามยากขึ้นคือระยะทางและความซับซ้อนในการประสานงานระหว่างพื้นที่การขาดการบันทึกข้อมูลที่ครอบคลุมช่องทางการขายออนไลน์ที่ยากต่อการติดตามกระบวนการสืบสวนที่ใช้เวลานานแต่แน่นอนว่าทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยสามารถตามได้นะครับใครที่กำลังคิดทำชั่วอยู่อย่านะครับดังนั้นไม่ว่าจะเป็นโรงรับจำนำที่มืออาชีพแต่หากโจรมีการเตรียมตัวมาอย่างดีเช่นการเลือกขายสินค้าผ่านช่องทางที่ไม่เปิดเผยหรือใช้บุคคลอื่นมาเกี่ยวข้องก็ยังมีความเป็นไปได้ในการติดตามอาจใช้เวลานานหรือไม่สามารถจับกุมได้ในทันทีแต่เดี๋ยวนี้อย่างที่บอกโซเชียลคือคลิกเดียวทางเจ้าหน้าที่รัฐก็รู้หมดแล้วครับ